สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ที่น่ารักของครูทุกคนนะคะเป็นไงกันบ้างคาบที่แล้วเรียนวิชาอะไรกันเอ่ย อยู่ห้องเดียวกันหรือเปล่าคุณหลายๆวิชาเลยนี่นะคะก็เดี๋ยวครูเนี่ยจะมีแอนิเมชันที่ครูสร้างขึ้นนะคะเดี๋ยวจะให้นักเรียนเนี่ยรับชมและรับฟังนะคะแล้วก็แอนิเมชันเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับอะไรนะคะเราฟังหรือว่าเราดูเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาช่วยกันวิเคราะห์กันดีกว่าเนาะณโรงเรียนมาตาธิปาตาเป็นโรงเรียนเล็กๆที่เต็มไปด้วยความสุขและความสดใสทั้งในและนอกห้องเรียนจะต้มจะผัดหรือจะทอดก็ดีจะลงมือทำอะไรก็ทำให้แฮปปี้เสร็จแล้วเราก็จะแบ่งกินกันให้เต็มที่จะกินมีให้กินพร้อมกันฉันเข้ามาสั่งมานั่งฉันมาช่วยชิมตามสบายไม่ห่วงแต่เราช่วยให้ยืนเข้ามาสั่งมานั่งฉันมาช่วยชิมตามสบายไม่ห่วงแต่ฉันยังมาช่วยชิมถึงเวลาเรียนคาบที่1แล้วค่ะเวลาที่อยู่โรงเรียนเราจะกันเอานั่งที่ค่ะนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพช่วยด้วยเช้าวันจันทร์ที่แสนสดใสค่ะนักเรียนเรามาเรียนภาษาไทยวิชาอันเป็นที่รักของเรากันดีกว่าค่ะก่อนที่เราจะเรียนเนี่ยครูถามหน่อยค่ะนักเรียนคนไหนพอทราบบ้างคะว่าโรงเรียนของเราเนี่ยจะมีกิจกรรมเร็วๆนี้แล้วมันคือกิจกรรมอะไรกันคะแล้วพอจะทราบไหมคะว่าวิชาของเราเนี่ยมีวันอะไรที่สำคัญจะมาถึงเร็วๆนี้วันภาษาไทยใช่ไหมคะคุณครูใช่แล้วค่ะนักเรียนวันภาษาไทยนั่นเองค่ะโรงเรียนของเราเนี่ยจะมีการจัดกิจกรรมต่างๆมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นการแข่งวิชาการการเล่นเกมรวมไปถึงตัวแทนนักเรียนแสดงละครอีกด้วยว้าวน่าสนุกแน่ๆเลยค่ะครูอีกอย่างได้ทั้งความรู้และความสนุกหวังว่าห้องเราเนี่ยจะมีตัวแทนไปแข่งขันกับห้องอื่นนะคะแล้วเข้าร่วมกิจกรรมกันครบทุกคนล่ะแล้วอีกอย่างจะมีวิทยากรจากข้างนอกมาให้ความรู้เราอีกด้วยนะคะแล้ววิทยากรนั้นคือใครล่ะคะครูวิทยากรก็คือบุคคลที่มีความรู้และความถนัดในด้านภาษาไทยของเราไงล่ะคะแล้วครูโทรไปบอกเขาล่วงหน้าแล้วเหรอคะโทรบอกไม่ได้หรอกค่ะต้องเขียนจดหมายเพื่อที่จะมีหลักฐานอย่างไล่ล่าเรามาเรียนเรื่องของเรากันดีกว่าณตอนพักเที่ยงเด็กๆได้ไปรับประทานอาหารกันอย่างอร่อย เสร็จแล้วเราก็จะแบ่งกินกันให้เต็มที่เมื่อคาบเรียนภาษาไทยครูบอกว่าจะมีวิทยากรมาให้ความรู้ใช่ไหมนาวินใช่แล้วทำไมหรอครูบอกว่าจะต้องเขียนจดหมายแต่ไม่สามารถโทรบอกได้นี่ยุคนี้เขายังเขียนจดหมายกันอยู่หรอใช่แหละมั้งครูบอกว่าจะต้องเขียนจดหมายเพื่อที่จะเป็นหลักฐานคงเป็นหลักฐานแบบลายลักษณ์อักษรละมั้งฉันก็ไม่รู้ก็จริงแหละนะแล้วนายลงแข่งอะไรบ้างหรอฉันว่าจะลงแข่งคัดลายมือน่ะเพราะลายมือฉันสวยกว่าเธออีก แล้วเธอล่ะฉันลงแข่งอ่านทำนองสนอจ้ะเพราะเสียงฉันเนี่ยไพเราะกว่าเธอ จ้าไปเรียนช่วงบ่ายกันเถอะปะหมดเวลาเรียนแล้วค่ะฉันอยากรู้จังว่าการเขียนจดหมายเชิญวิทยากรมันเป็นแบบไหนกันเป็นคนขี้สงสัยด้วยสิพวกเธอช่วยฉันได้ไหมว่าเป็นลักษณะอย่างไรพวกเธอก็ยังไม่รู้ละสิงั้นอย่าลืมตั้งใจเรียนล่ะถ้ารู้แล้วมาบอกเราด้วยนะบ๊ายบายจ้านะคะเราก็ดูกันจบไปแล้วนะคะสำหรับแอนิเมชันที่ครูสร้างขึ้นนะคะเป็นไงกันบ้างสนุกไหมงั้นเราไปเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่าวันนี้มาเรียนวิชาภาษาไทยกับครูนะคะอันดับแรกเนี่ยนักเรียนเคยเขียนจดหมายกันไหมเคยเขียนจดหมายกันไหมแล้ว
การเขียนจดหมายเชิญวิทยากรเนี่ยนักเรียนทราบไหมคะว่าเขียนยังไงและวิทยากรคือใครทราบเปล่าทราบไหมการเขียนจดหมายเชิญวิทยากรนะคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันดีกว่าว่าการเขียนจดหมายเชิญวิทยากรเนี่ยเขาเขียนยังไงทำไมต้องเขียนจดหมายแล้ววิทยากรคือใครงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าเราจะมาเรียนความหมายของการเขียนจดหมายเชิญวิทยากรส่วนประกอบมารยาทแล้วอีกอย่างนะคะครูเนี่ยจะมีตัวอย่างให้นักเรียนดูอีกด้วยนะก็คือการเขียนจดหมายแล้วก็การจ่าหน้าซองนั่นเองอันดับแรกเนี่ยเรามาดูความหมายกันก่อนเลยความหมายเนี่ยก็คือเป็นจดหมายเนี่ยที่ต้องเชิญบุคคลที่มีความรู้หรือว่าความถนัดในด้านนั้นๆมาให้ความรู้กับเราอย่างเช่นวันภาษาไทยเราจะเชิญวิทยากรที่มีความรู้ในด้านภาษาไทยมาให้ความรู้กับเราจะเชิญวิทยากรด้านวิทยาศาสตร์มาให้ความรู้ได้ไหมทำไมไม่ได้ล่ะเพราะว่าท่านเนี่ยไม่ได้ถนัดในด้านภาษาไทยนั่นเองท่านถนัดในด้านวิทยาศาสตร์ต่อมาเรามาดูส่วนประกอบเดี๋ยวครูเนี่ยจะบอกว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวครูเนี่ยจะมีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะว่าจดหมายเนี่ยส่วนประกอบแต่ละส่วนเนี่ยจะเขียนอย่างไรจะเขียนตรงไหนนะคะ อันดับแรกเลยหัวจดหมาย หัวจดหมายนี่ก็คือชื่อหน่วยงานหรือว่าต้นสังกัดของหน่วยงานอย่างเช่นโรงเรียนของเราเนี่ยออกจดหมายนั้นใช่ไหมเราก็ใส่ชื่อโรงเรียนใส่ที่อยู่ของโรงเรียนด้วยนะอย่าลืมตั้งอยู่ที่ไหนตำบลอะไรจังหวัดอะไรอำเภออะไรแล้วก็รหัสไปรษณีย์นะคะต่อมาวันเดือนปีเนี่ยจะต้องไม่ใส่คำว่าวันเดือนหรือปีให้ใส่คำว่า13 กรกฎาคม 2566แบบนี้เลยเนาะไม่ใส่เดือนไม่ใส่ปีนะคะต่อมา3เรื่องเนี่ยก็จะเป็นกระชับสั้นๆแต่ได้ใจความนะสรุปสาระสำคัญมาเลยเช่นขอเชิญจุดๆมาเป็นวิทยากรในงานภาษาไทยนะคะต่อมาคำขึ้นต้นจำไว้เลยนะการเขียนจดหมายเชิญวิทยากรเนี่ยจะต้องขึ้นต้นด้วยคำว่าเรียนตึ๊ดว่าไปเรียนใครจะต้องใช้คำว่าเรียนนะคะ ต่อมาสิ่งที่ส่งมาด้วยเนี่ยก็จะสำคัญอีกอย่างนึงเลยนะสำคัญยังไงเอ่ยสิ่งที่ส่งมาด้วยเนี่ยก็จะทำให้วิทยากรเนี่ยท่านได้ทราบนะคะว่าแต่ละรายการที่ท่านจะพูดเนี่ยมีหัวข้ออะไรบ้างพิธีเปิดพิธีปิดต่อมาเนื้อหาหรือใจความสำคัญเนื้อหาเนี่ยก็จะมี2ย่อหน้านะคะย่อหน้าแรกเนี่ยก็คือบอกสาเหตุซึ่งขึ้นต้นด้วยคำว่าเนื่องด้วยหรือเนื่องจากโรงเรียนจุดมีการจัดวันภาษาไทยว่าไปย่อหน้าที่2เนี่ยบอกวัตถุประสงค์จะต้องขึ้นต้นด้วยคำว่าจึงเรียนมาเพื่อจุดอย่างเช่นจึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาต่อมาคำลงท้ายเนี่ยจะต้องใช้คำว่าขอแสดงความนับถือนะคะขอแสดงความนับถือซึ่งก่อนหน้านี้เราขึ้นต้นด้วยคำว่าเรียนเนี่ยจะต้องคู่กับขอแสดงความนับถือเราใช้คำว่ากราบเรียนได้ไหมไม่ได้นะคะกราบเรียนเนี่ยจะต้องใช้กับผู้ที่มียศหรือว่าตำแหน่งสูงอย่างเช่นนายกรัฐมนตรีถ้านายกรัฐมนตรีเนี่ยเราใช้กราบเรียนแล้วเราจะต้องลงท้ายด้วยคำว่าขอแสดงความนับถือเป็นอย่างสูงต่อมาลายมือชื่อเนี่ยก็จะตรงกับวันที่นะคะซึ่งวันที่เนี่ยก็จะตรงกับคำลงท้ายเดี๋ยวครูจะให้ดูตัวอย่างอีกทีเนาะลายมือชื่อเนี่ยเราจะต้องใส่ลายเซ็นเท่านั้นถ้าไม่มีลายเซ็นใส่อะไรใส่ชื่อไปเลยนะคะไม่ต้องใส่คำนำหน้าไม่ต้องใส่นามสกุลเนาะมาชื่อเต็มของผู้เขียนจดหมายชื่อเต็มเนี่ยจะต้องเป็น
ชื่อนามสกุลคำนำหน้านะคะ แล้วก็อยู่ในวงเล็บซึ่งวงเล็บนั้นเนี่ยจะอยู่ข้างล่างของอะไรของลายเซ็นเรานั่นเองค่ะ ต่อมาสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นส่วนท้ายของจดหมาย ส่วนท้ายของจดหมายเนี่ยอย่างเช่นโรงเรียนของเราเนี่ยออกจดหมายใช่ไหมเราก็ต้องใส่หมายเลขโทรศัพท์ของหน่วยงานนั้นๆนะอย่างเช่นโรงเรียนของเราออกจดหมายแต่ว่าฝ่ายวิชาการออกจดเป็นคนเขียนเป็นคนอะไรเราเอาหมายเลขโทรศัพท์ของฝ่ายวิชาการนั้นนะคะต่อมามารยาทเนี่ยสำคัญมากเลยนะครูจะบอกให้อันดับแรกเลยกระดาษเนี่ยเขียนจดหมายจะต้องเป็นสีสุภาพไม่ฉูดฉาดสะอาดเรียบร้อยครูคะหนูชอบสีเหลืองหนูสามารถเขียนจดหมายในกระดาษสีเหลืองได้ไหมคะสีเหลืองมันก็อ่อนๆนะคะครูตอบเลยนะคะว่ามันไม่ได้นะคะมันไม่สุภาพสุดก็คือกระดาษสีขาวนั่นเองค่ะต่อมาอันนี้ก็สำคัญนะคะใช้ภาษาชัดเจนกระชับนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้ภาษาเขียนนั่นเองค่ะอันดับแรกนะคะการเขียนจดหมายเชิญวิทยากรหรือว่าจดหมายใดๆเนี่ยเราจะต้องใช้ภาษาระดับทางการเท่านั้นนะคะเราจะใช้ภาษาเขียนได้ไหมไม่ได้นะคะต่อมา3พิมพ์หรือเขียนด้วยลายมือที่อ่านง่ายเรียบร้อยแต่ว่าอันดับแรกเนี่ยครูแนะนำให้เราพิมพ์ดีกว่านะคะถ้าเกิดว่าเขียนเนี่ยอาจจะลายมือผิดเพี้ยนไปบ้างดูแบบไม่ระเบียบเรียบร้อยเนาะต่อมาสะกดคำให้ถูกต้องใช้คำให้ถูกกาลเทศะอันดับแรกการสะกดคำเราเรียนภาษาไทยเราจะต้องสะกดคำถูกใช่ไหมแล้วก็ใช้ภาษาถูกกาลเทศะกาลเทศะก็คือเราจะเขียนจดหมายเชิญวิทยากรเราแทนตัวเองว่าเราได้ไหมทำไมไม่ได้แล้วจะให้แทนตัวเองว่าอะไรถูกต้องค่ะต้องแทนตัวเองว่าดิฉันหรือไม่ก็กระผมนะคะจึงจะเหมาะแก่กาลเทศะเนาะต่อมาเขียนชื่อที่อยู่ผู้รับไว้ชัดเจนอันนี้สำคัญเลยเราจะต้องรู้ชื่อแล้วก็ที่อยู่ของวิทยากรที่เราจะมาเชิญให้ชัดเจนนะคะว่าท่านเนี่ยอยู่ที่ไหนชื่ออะไรนะคะต่อมาใช้คำนำหน้าใช้คำขึ้นต้นสรรพนามคำลงท้ายเหมาะสมกับฐานะของบุคคลและเหมาะสมกับความสำคัญระหว่างผู้เขียนกับผู้รับนะคะในการเขียนจดหมายเนี่ยเราจะใช้คำว่าขาอะไรได้ไหมไม่ได้นะคะเพราะขาอะไรเนี่ยขาเนี่ยมันจะเป็นภาษาเขียนนะคะภาษาพูดโดยซ้ำนี่คือตัวอย่างที่ครูจะให้นักเรียนดูนะคะว่าส่วนประกอบที่ครูพูดมาเนี่ยอยู่ยังไงอยู่ส่วนไหนอันดับแรกเลยที่อยู่หรือว่าหัวกระดาษขอไปค่ะหัวจดหมายก็คือเห็นไหมชื่อโรงเรียนแล้วก็อย่าลืมที่อยู่นะคะจะอยู่ริมสุดเลยต่อมาวันที่เห็นไหมในตัวอย่างมีเขียนคำว่าวันไหมเดือนปีไม่มีเขียนนะคะเขียนวันที่ไปเลย15 มีนาคม 2554นะคะจะต้องเขียนตรงหน้ากระดาษนะตรงกลางเลยนะคะแล้วก็ต่อมาเรื่องเรียนสิ่งที่ส่งมาด้วยจะต้องออกห่างจากขอบกระดาษของเราประมาณ 1-1.5 นิ้วนะคะเห็นไหมเรื่องขอเชิญวิทยากรเรียนใครสิ่งที่ส่งมาด้วยด้วยโครงการอนุรักษ์ยึดขนมไทย1 ฉบับนะคะนั่นก็คือกำหนดการนั่นเองต่อมาก็จะเป็นเนื้อเรื่องเห็นไหมด้วยโรงเรียนต้องการอะไรแล้วก็ทางโรงเรียนเนี่ยจะต้องการเชิญวิทยากรท่านนี้มาให้ความรู้ในเรื่องนี้นะคะแล้วก็จบด้วยจึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาหวังว่าท่านจะให้เกียรติมาเป็นวิทยากรและขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะต่อมาขอแสดงความนับถือเนี่ยเป็นอะไรเป็นคำลงท้ายเนี่ยครูบอกแล้วเนาะว่าจะต้องตรงกับวันที่ตรงกลางหรอไม่ค่ะพยัญชนะแรกจะตรงกับวันที่ตัวแรกก็คือเลขที่1ก็คือพยัญชนะตัวแรกนะคะต่อมาก็ลายเซ็นอย่าลืมนะคะลายเซ็นจะต้องเป็นลายเซ็นเท่านั้นนะคะใส่ชื่อเต็มไม่ได้เนาะต่อมาในวงเล็บเห็นไหมจะต้องเขียนนางสาวนายเด็กชายเด็กหญิงเขียนให้เต็มแล้วก็เขียนชื่อแล้วก็อย่าลืมนามสกุลนะคะต่อมาจะเป็นตำแหน่งของเราเห็นไหมผู้อำนวยการโรงเรียนบริบูรณ์วิทยานะคะอย่าลืมตำแหน่งเนาะต่อมาก็จะเป็น
เบอร์โทรศัพท์หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ของหน่วยงานนั้นๆก็คือเห็นไหมธุรการฝ่ายธุรการเห็นไหมแต่ละฝ่ายเนี่ยจะออกจดหมายนะคะ ฝ่ายธุรการโทร0ก็ว่าไปนะคะอ่ะจบไปแล้วกับการเขียนจดหมายเชิญวิทยากรเป็นไงกันบ้างยากไหมอ้อครูลืมอีกอันนึงขอไปค่ะก็คือตัวอย่างการจ่ายหน้าซองถ้าหากเราจะส่งไปรษณีย์นะถ้าหากเราจะส่งไปรษณีย์อย่าลืมนี่เลยค่ะนี่คือตัวอย่างในการแบบฟอร์มเนาะก็คืออันดับแรกเราต้องมีชื่อที่อยู่ผู้ฝากก็คือชื่อของเราหรือว่าชื่อของหน่วยงานที่เราออกชื่อโรงเรียนเรานั่นเองชื่อแล้วก็บ้านเลขที่นี่ก็คือที่อยู่ของโรงเรียนนั่นเองนะคะที่อยู่ของเรียนแล้วก็ต่อมาชื่อและที่อยู่ผู้รับเนี่ยเรียนใครใส่ชื่อวิทยากรไปอย่าลืมสำคัญมากคือที่อยู่ของวิทยากรนั้นๆนะคะอย่าลืมที่อยู่ของท่านเนาะแล้วก็ตาผนึกเนี่ยตาไปรษณีย์เนี่ยก็จะอยู่ที่ไปรษณีย์แล้วก็ไปหาซื้อได้นะคะเป็นไงกันบ้างเหนื่อยหรือยังเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยนะคะครูเหนื่อยคนเดียวนะครูเจ็บคอแล้วเรามาทวนกันดีกว่าเราการเขียนจดหมายเชิญวิทยากรเนี่ยเราต้องมีมารยาทนะคะมารยาทอันดับแรกคืออะไรใช้สีกระดาษสุภาพอันดับที่2ไม่ใช้ภาษาเขียนอันดับที่3ใช้สรรพนามถูกต้องอย่างเช่นใช้ดิฉันหรือว่ากระผมอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เยอะแยะมากมายเลยสำหรับวันนี้คงจะง่วงกันแล้วสินะหิวกันด้วยใช่ไหมโอเคงั้นสำหรับวันนี้ครูขอจบการสอนในรายวิชาภาษาไทยเรื่องการเขียนจดหมายเชิญวิทยากรนะคะเป็นไงกันบ้างคะกับการเรียนเรื่องจดหมายเชิญวิทยากรวันนี้งั้นเดี๋ยวเรามาสรุปพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่าการเขียนจดหมายเชิญวิทยากรเนี่ยมันหมายถึงอะไรมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะแล้วก็มารยาทมีอะไรบ้างงั้นเรามาสรุปลงกันดีกว่าอันดับแรกการเขียนจดหมายเชิญวิทยากรแปลว่าอะไรคะหมายถึงอะไรไม่ใช่แปลว่าอะไรหมายถึงอะไรการเขียนจดหมายเชิญวิทยากรหมายถึงการเขียนจดหมายเชิญวิทยากรนะคะหมายถึงการเขียนจดหมายถึงบุคคลหรือว่าเชิญบุคคลให้มาให้ความรู้กับเราซึ่งบุคคลนั้นเนี่ยจะต้องมีความรู้หรือว่าความถนัดในด้านที่เราเลือกท่านมาก็คืออย่างเช่นวันภาษาไทยนะคะเราก็จะเชิญวิทยากรที่มีความรู้หรือว่าความถนัดความเชี่ยวชาญในด้านภาษาไทยนะคะเราจะเชิญวิทยากรที่มีความรู้ในด้านวิทยาศาสตร์ก็ไม่ได้เนาะเราจะต้องเชิญวิทยากรที่มีความรู้ในด้านภาษาไทยนะคะต่อมาส่วนประกอบอันดับแรกอะไรส่วนประกอบอันดับแรกอะไรคะก็คือชื่อหน่วยงานนะคะแล้วก็ที่อยู่ของหน่วยงานนั่นเองอย่างเช่นโรงเรียนของเรานะคะโรงเรียนมาตาทิปาตาแล้วก็ที่อยู่ของโรงเรียนนะคะคือที่บ้านเลขที่ขอไปค่ะไม่ต้องเติมคำว่าบ้านเลขที่นะคะที่อยู่77/6หมู่ที่3ตำบลนั้นอำเภอนี้จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ว่าไปรหัสไปรษณีย์8841100อะไรก็ว่าไปนะคะต่อมาวันที่คือห้ามใส่อะไรคะห้ามใส่อะไรห้ามใส่วันห้ามใส่คำว่าวันเดือนหรือปีนะคะให้เราใส่คำว่าใส่เลขที่ใส่วันที่ไปเลยไม่ต้องใส่คำเหล่านี้อย่างเช่น13ตุลาคม2546นะไม่ใส่คำว่าวันไม่ใส่คำว่าเดือนไม่ใส่คำว่าที่เนาะต่อมาอะไรอีกเรียนใครเรียนใครอย่าลืมนะคะเรียนเนี่ยเราจะต้องใส่ชื่อวิทยากรเนาะเรื่องเขียนว่าอะไรเรื่องจะต้องยังไงชัดเจนแล้วก็เป็นสาระสำคัญแบบหรือว่าเป็นใจความสำคัญนั่นเองนะคะอย่างเช่นเรื่อง
ขอเชิญจุดๆมาเป็นวิทยากรนะคะ แล้วก็ต่อมาอะไร สิ่งที่ส่งมาด้วยนี่ก็คือพวกอะไร พวกกำหนดการนะคะ พวกกำหนดการนะคะ อย่างเช่นเป็นกำหนดการที่วิทยากรท่านนั้นเนี่ยจะต้องพูดประเด็นอะไรบ้าง พิธีเปิดเริ่มกี่โมงพิธีปิดเริ่มกี่โมงท่านควรพูดในเวลาไหนท่านจะพูดในเวลาไหนบ้างนะคะ ต่อมาอะไรเอ่ยสำคัญนะอันนี้สำคัญนะอะไร เรื่องไม่ใช่ค่ะเนื้อหาอย่าพาครูมั่วสิเนื้อหานะคะเนื้อหาเนี่ยจะแบ่งเป็นกี่ย่อหน้า2 ย่อหน้านะคะย่อหน้าแรกก็คือบอกสาเหตุนะคะหรือว่าเราจะต้องเริ่มต้นประโยคคำว่าเนื่องด้วยหรือเนื่องจาก เนื่องด้วยหรือเนื่องจากนะคะเนื่องด้วยทางโรงเรียนต้องการให้ท่านมาเป็นวิทยากรในวันภาษาไทยเพื่อให้ความรู้แบบก็ว่าไปนะคะย่อหน้าที่2บอกจุดประสงค์ก็คือ จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณานะคะต่อมาเลยคะหลังเนื้อความเนี่ยหลังข้อความเนี่ยหลังเนื้อเรื่องเนี่ยต่อมาอะไรคำลงท้ายอย่าลืม คำลงท้ายครูบอกให้ใส่คำว่าคำลงท้ายนะคะคำลงท้ายครูให้ใช้คำว่าด้วยความเคารพถูกต้องด้วยความเคารพนะคะเพราะว่าถ้าเราใช้คำว่าเรียนนะคะเราจะต้องตามด้วยคำลงท้ายคือด้วยความเคารพแต่ถ้าเราใช้คำว่ากราบเรียนเราจะต้องลงท้ายด้วยคำว่าด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะด้วยความเคารพแล้วต่อมาคือลายเส้นลายเส้นเขียนยังไงลายเส้นเขียนยังไงคะลายเซ็นเนี่ยจะต้องเซ็นด้วยลายมือของตัวเองนะคะต่อมาในวงเล็บจะต้องใช้เขียนอะไรในวงเล็บเขียนชื่อนะคะซึ่งชื่อเนี่ยจะต้องมีคำนำหน้าพร้อมนามสกุลนะคะคำนำหน้าพร้อมนามสกุลเนาะแล้วก็ต่อมาคือตำแหน่งนั่นเองนะคะตำแหน่งอย่างเช่นโรงเรียนของเราเนี่ยออกจดหมายเชิญวิทยากรนะคะเราจะต้องให้ผู้อำนวยการนะคะผู้รับรองก็ให้ผู้อำนวยการนะคะเซ็นเนาะต่อมาก็จะเป็นอะไรเป็นเบอร์ติดต่อนะคะหรือว่าฝ่ายสมมุติว่าหนังสือเนี่ยฝ่ายโรงเรียนเป็นคนส่งให้กับเขาเรียกว่าวิทยากรเนาะวิทยากรเราก็ต้องใส่เบอร์หรือว่าใส่ฝ่ายของโรงเรียนนะคะอย่างเช่นว่าฝ่ายวิชาการออกจดหมายแบบเนี้ยเราก็เขียนว่าฝ่ายวิชาการแล้วเราก็ใส่ตามด้วยเบอร์โทรไปเลยนะคะโอเคงั้นเจอกันคาบหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ